ดีนะสายตกนะครับ หลังจากไม่ได้ออกมาหลายสัปดาห์ วันนี้ออกมาตอนบ่ายสองหมายสะพานแปซิฟิกไมโครจิกเหมือนเดิมครับเหยื่อที่ใช้7 กรัมเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ หลังจากไม่ออกมานานว่าหมายนี้จะเป็นยังไงบ้างครับขึ้นมาแอบบนฝั่งครับในทะเลอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้นี่ก็อีกหนึ่งเหตุผลที่ไม่ได้ออกตกปลาเลยช่วงนี้คลื่นลมมันไม่เป็นใจนะครับว่ามันจะเงียบเดี๋ยวถ้าเงียบเราจะออกไปซ้ำแต่ไม่รู้ว่าจะเงียบหรือเปล่าถ้าไม่เงียบก็ต้องลากเรือกลับชายทางริมฝั่งกลับเข้าบ้านนะครับตอนนี้ในที่สุดก็ได้เข้าหมายนะครับได้เข้าหมายตอน5 โมงเย็นแล้วยังพอมีเวลาเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับว่า1 ชั่วโมงอันมีค่าจะเจออะไรบ้างออกมาตอน5 โมง กะว่าไม้สุดท้ายจะกลับเจอครับเจอจนได้แต่ว่าไม่รู้มันจะขึ้นมาได้ไหมโอ้โหแรงดีมากตัวนี้ไม่รู้ว่าปลาอะไรแต่ดึงมีไซส์แน่นอนไม่กล้าอัดเบรกเยอะสาย PE 0.6 อันนี้เบรกก็อัดไปเยอะแล้วโอ้โหยอมยังไม่ยอม
จูงมันออกมากำลังจะกลับพอดีนะครับรอกเบอร์พันUL กับเหยื่อ7 กรัมสีชมพูตาเบ็ดบนพอดีโลนิดตัวนี้สีสวยมากนะครับสีส้มคลิปอย่างสวยงามนะครับสะพานแปซิฟิกออกมาเมื่อตอนบ่ายโมงเจอพายุไม่ถึงขั้นพายุแต่ว่าเป็นลมเป็นคลื่นนะครับจัดเลยแล้วก็ออกมาซ้ำตอน5 โมงกำลังจะกลับค่ามากอันจอใส่สวยงามครับ